Hi, welcome to my channel. Today I will making a pepper steak. So my ingredient that I have is onion, bell pepper, and beef. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ อาหารมื้อเย็นสำหรับสามีวันนี้เราจะขอทำ pepper steak แล้วก็ส่วนผสมเราก็มีเบลเพปเปอร์แล้วก็ออยเนียนแล้วก็เนื้อนะคะมาเริ่มทำกันเลยค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นแล้วก็ใช้นี่เลยใส่เยอะเกินไปนะเนี่ยใส่เยอะเกินไปแล้วเนี่ยโอเคแล้วแหละวันนี้เราจะไม่ขอใส่กระเทียมนะคะเพราะว่าสามีไม่ชอบกระเทียมมากค่ะมาเพื่อนๆนี่เลยวันนี้ทำเยอะหน่อยจะเอาไปฝากเพื่อนด้วยเพื่อนฝรั่งที่ชอบอาหารไทยก็เลยจะทำเผื่อเขาไปฝากเขาด้วยส่วนมากอาหารที่เราทำเราก็จะไปฝากเพื่อนๆที่มูสกันฝรั่งชอบทานเผ็ดๆอย่างที่เราทำไปเมื่อวันศุกร์ตอนเช้าเราก็ไปเผื่อเขาด้วยเพราะฝรั่งชอบกินเผ็ดๆเพื่อนๆวันนี้เราก็มีวันนี้เราใช้แป้งมันนะคะเราปรุงเครื่องกันเลยก็ออยสเตอร์ซอสแล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลาปกติเราจะไม่ใส่เยอะนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะเราขอหยอดซีซันนิ่งซอสนิดนึงนะคะแล้วเราก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวเราก็ใส่พริกเบลเพปเปอร์แล้วก็ออยเนียนลงไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะวันนี้เราไม่มีซีอิ๊วดำเราเลยจะขอใช้ซอสอันนี้เติมนิดนึงเพื่อสีสันนะคะ
เพื่อนๆเดี๋ยวต้องขอชิมหน่อยขอชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นไงอร่อยมากค่ะคอนเฟิร์มเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ pepper steaks เสร็จแล้วค่ะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆคอนเฟิร์มเลยค่ะสูตรนี้อร่อยจริงๆ